สวัสดีจ้ามาพบกับปุ๋ยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ปุ๋ยสิพามาหยังมื้อนั้นปุ๋ยซ้อมเสร็จแล้วจ้าอัปเดตเนาะซ้อมเสร็จแล้ว2 อันหนึ่งก็ซ้อมเสร็จแล้วแต่ก็บ่คือเก่าดอกจ้าแต่ว่าปุ๋ยสิพามื้อนี้ปุ๋ยสิพามาเบิ่งผักจ้าว่าผักปุ๋ยมันใหญ่ขนาดไหนแล้วนี่จ้ะปุ๋ยปลูกหยังแน่เนาะอันนี้ผักสลัดจ้าผักสลัดบ้านเฮาปุ๋ยให้ย่ายปุ๋ยทรงเม็ดเข้ามาเนาะจ้ะเนาะโชคดีที่มันเข้ามาได้จ้ะผักสลัดบ้านเฮาหอมแดงจ้ะนี่หอมแดงปุ๋ยก็ปลูกแซมกันจ้ะปุ๋ยปลูกแซมกันเนาะอันนี้เป็นหอมต้นหอมอันนี้บัวจ้ะนี่อันนี้นี่หอมบัวเห็นปะเนี่ยหอมบัวอันนี้หอมแดงคนละอย่างจ้ะอันนี้ก็จะเป็นอันผักสลัดนี่จ้ะเห็นปะผักสลัดที่ปลูกใส่กระถางนี่จ้ะมันก็เริ่มอากาศก็เริ่มเย็นมันก็เริ่มเห็นบอลเป็นหนึ่งสีจ้ะถ้าอากาศเริ่มเย็นมันก็สิเป็นใบแบบมันก็สิตายแน่ว่าตายแน่จ้ะเขาก็ต้องมาเด็ดมันออกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อราเนาะตัวนี้อาจสิบ่ยั่งหรอกจ้ะนี่เพราะว่ามันข้างล่างมันเป็นเชื้อราเราจะเห็นปะแต่ว่านี่จ้ะปูอยากนำเสนอเนี่ยไอ้ยังเกาะขึ้นลืมซื้อไหมก็ไม่เราขึ้นบ่ออกแต่ว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บด้วยนี่หรือว่าเอาไปเฮ็ดอันยังก็ว่าอันใส่หมูกระทะน่ะไหมกินหมูกระทะเนาะแต่ว่าอันปุ้ยซื้อยังก็แค่รอดเมื่อวานจ้ะแถวนี้มันกำลังเกิดเห็นมานี่หน่อยเห็นปะปุ้ยซื้อแค่รอดหนาหนาวเนาะจ้ะเนาะมันปลูกผักไทยบ่ค่อยได้อันนี้เห็นบ่มันอากาศมันเย็นมันก็มันอันนี้ยังก่อมันสีตายแนวสีหลอดปะวุ้นี่แต่นี่จ้ะนี่เห็นบ่หญ้าเพิ่งสิมาถอนหญ้าจ้ะมื้อนี้พาเข้าสวนเนาะนี่หญ้าทั้งนั้นจ้ะหญ้าร้ายจ้ะเพราะว่ามองนี้ของตะปลูกเป็นปีแรกเนาะจ้ะเนาะหญ้ามันก็สิร้ายเป็นธรรมดาจ้ะนี่จ้ะยามก็สีร้ายธรรมดาเนี่ยปกติเที่ยวมาโลกมาหยังอยู่แต่ว่ากับบ่ค่อยได้มีเวลาหลายจ้ะเวลายากหลายทั้งอยากน้ำลูกแน่อยากทำไมนี่แน่นี่จ้ะลงพักปุ๋ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันฟังผุนจ้ะสิพาไปเบิ่งฟังผุนเนาะเห็นปะมันเป็น2 โรงต่อกันเงาๆจ้ะพาไปเบิ่งจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะอันแป้นปุ๋ยมาเก็บพักไปกินเมื่อวานนี่จ้ะไอ้ผักขมฝรั่งเนาะนี่อันแฟนปุ๋ยเก็บไปกินเมื่อวานนี่ปุ๋ยจมเห็นแล้วว่าซื้อมาปลูกแล้วก็บ่กินเมื่อวานเราก็เลยมาเก็บจ้ะจมเป็นดอกอันนี้ก็ผักกาดแก้วจ้ะนี่ผักกาดแก้วกำลังงามเลยจ้ะถ้ามันปลูกใส่โล่งสี่กะงามอยู่อุ้ยอันปุ๋ยเอาแร่ดินมาปลูกไหมเกิดแล้วเบิ้งนี่แร่ดินแต่ปุ๋ยบ่เคยกินจ้ะปุ๋ยเลยซื้อมาปลูกซื้อเนี่ยแร่ดินดินี่ปุ๋ยเอามาปลูกแซมกันไว้จ้ะสีล่องกินเบิ้งน่าจะเนาะปุ๋ยบ่เคยกินนี่แร่ดินจ้ะแร่ดินเห็นข้าเจ้ากินเนาะปุ๋ยก็อยากจะลองเบิ้งแต่ว่าบ่กล้าซื้อไอ้ยังก็บ่กล้าซื้อไอ้มาจากห่างไหมจ้ะมันเป็นพ่วงย่านกินโมเมิดแต่ว่าถ้าอันนี้อันปุ้ยกินพอใดปุ้ยก็สเก็ตไปให้อันพี่คนที่ปุ้ยหูจักเนาะให้เพิ่นกินจ้ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิกินบ่กินนี่จ้ะเนี่ยแร่ดิดโอ้กำลังงามโดนเราบ่ได้เขามาเบิ่งจ้ะปุ้ยบ่ได้มาหดน้ำซุมื้อจ้ะเพ
ราะว่าปุ๋ยก็ยากเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าหนาหนาวจะปุ๋ยพาเอาดินครบมันนะไอหนาหนาวแม้หนาหนาวมันค่อนข้างว่ามันบ่แห้งหลายปานใดมันก็โอเคอยู่จ้ะงามบ่จ้ะพักปุ๋ยเบิ่งเคี้ยวชะอุ่มเลยจ้ะปุ๋ยก็ไม่มีหยังหลายจ้ะปุ๋ยก็ขอบพระคุณเนาะผู้ที่เขามารับชมเนาะปุ๋ยก็พามาเบิ่งสวนผักปุ๋ยอัปเดตจ้ะว่ามันเป็นยังไงจ้ะปุ๋ยก็ขอโตวสำนี้แหละจ้ะสวัสดีค่ะ